สวัสดีครับพวกเรานะครับนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง My Love นิยายเขียนรักด้วยอารมณ์นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมสิ่งนี้กันที่มีชื่อว่า Cry Mix Up นี่ Cry Mix Upแล้วถ้าผมไม่รู้ว่าวิชานี้คือวิชาอะไรอ่ะมันไม่มีเขียนอยู่หรือเปล่ายังรู้เปล่าหรือเปล่าผมไม่รู้จริงๆถามคนด้านซ้ายว่าวิชานี้ชอบหรือเปล่าไม่ชอบโชกุนส่วนใหญ่จะอยู่ตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นก็แล้วแต่จะจัดตารางเรียนครับอยู่ได้ทุกช่วงครับขอตอบครับโชกุนเป็นสปายโชกุนเป็นสปายขอถามป่านว่าวิชานี้ต้องใช้จินตนาการไหมวิชานี้ต้องใช้จินตนาการไหมจินตนาการมันก็เป็นเรื่องแล้วแต่คนว่าคนมีจินตนาการก่อนบางคนก็ชอบใช้ทฤษฎีบางคนก็ชอบใช้จินตนาการกระตุกพี่พูดก็มีเหตุผลถามอ่างเปาว่าวิชานี้ต้องใช้อุปกรณ์อะไรไหมอันนี้เลยถ้าเป็นที่ฉันเรียนมาล่าสุดไม่ได้ใช้เพราะว่านี่เพิ่งจบม .6 อาจารย์ถามโพสวิชานี้พี่โพสได้เกรดเท่าไหร่พี่เป็นคนได้เกรด4ทุกวิชาแล้ววิชาเนี้ยติ๊กต็อกพี่รู้ไม่มันจำไม่ได้ไงมันเยอะแล้วไงตอนนี้มี2คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยโฟร์ครับวิชานี้ใช้เวลาเรียนกี่นาทีแล้วแต่โรงเรียนอะไรเนี่ยวิชาก็คือวิชาไงวิชาก็ใช้เวลาเรียน50นาทีต่อวิชาเลยแล้ววิชานี้ก็คือ50นาทีใช่ไหมไม่ใช่ไงเต็มชั่วโมงถามมาต่อวิชานี้เนี่ยต้องใช้สมองไหมต้องใช้วิชาต้องใช้สมองทุกอย่างเก่งมากถามพี่ก่อนวิชาเนี้ยเป็นไปในทางวิทย์คณิตหรือว่าทางศิลป์มากกว่ากันศิลป์ภาษาวิทย์คณิตมันเอ็นไปทางไหนมากกว่ากันคือเวลาอยู่โรงเรียนมันจะมีวิชาที่อยู่ตรงกลางมันจะมีความแบบเป็นสายสังคมอย่างเงี้ยมันจะเป็นสายที่เพิ่มมาไงเดี๋ยวนี้เขาจะมีอย่าตอบเซฟตอบเซฟแล้วคนที่บอกอะไรนะทุกวิชาก็เรียนเท่ากันทำไมสิถามโยกุลว่าวิชานี้ต้องจับกลุ่มกับเพื่อนไหมก็แล้วแต่ครับแล้วแต่คุณครูแล้วแต่เขาจะให้งานอะไรมาฉลาดอันนี้งานจะถามว่าวิชานี้ยากไหมสำหรับพี่เจมยากไหมไม่ยากมันไม่มีวิชาไหนยากสำหรับผมเลยนะวิชานี้ก็ไม่ยากเหมือนกันนะจบรอบ2อยากโหวตเลยมาใครเป็นสปายนะคะ1 2 3แต่เอาจริงปะโชกุนก็มีพิรุธ1 ใน 2คนเนี้ยโชกุนก็มีพิรุธโชกุนมาตอบคือการมีผลนี่ออกมาไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวชอบโบยเป็นชอบโบยให้แก้ตัวแก้ตัวดิผมเนี่ยไม่ใช่สบายเพราะว่าผมเนี่ยนั่งสังเกตพิรุธของโชกุนอยู่ก็ตอนที่มันพูดโชกุนนะเห็นได้ไงไม่ตอนที่มันพูดมันมีความกำมือเล็กน้อยแต่ว่าเหมือนพยายามจะปิดบังความรักไม่อยู่จริงไม่แต่เอาจริงนะจากที่ผมอยู่กับโฟนมานะโฟนมันเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนี้แล้วมันชอบแบบทำให้คนอื่นงงเป็นไปได้นะพี่โฟนจะไม่เป็นโชกุนแก้ตัวผมไม่ได้เป็นครับใช่แต่ผมเห็นพิรุธของพี่โฟนครับนี่ทุกคนจะเห็นปะเพราะว่าพี่โฟจะไม่หยุดพูดเลยปะตอนนี้ไม่ได้แล้วจะแบบพูดตลอดแบบว่าโบยคนอื่นโบยดีโบยนั่นเห็นปะมาตอบเลยเชื่อน่าพี่โฟนครับอยากตอบผิดก็เชื่อจี้ผมมา1 2 3เสียงขอบคุณผ่านชี้ใครโชกุนแพ้นะโชกุนโชกุนนะคะโชกุน
โหนี่ไม่หนุกเลยตายแล้วกูแค่ชี้ครั้งเดียวสิเอ้า ไม่ใช่ หายแล้วเอ้าไอเจมินายแน่เลย ไม่ใช่กูครับมึงแหละ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวผ่านเลย ปาด ผ่าน ผมเอง แล้วถ้าผมไม่รู้ว่าวิชานี้คือวิชาอะไรอ่ะ ยังหรือเปล่าเพราะว่านี่เพิ่งจบม .6 เอ้าคือเอาผมจะเล่าให้ฟังที่ผมว่าหลอก เป็นคนสุดท้ายที่จะสงสัย ไอ้โทษอะมันชอบเล่นอย่างนี้ ไม่คือผมอยากชนะคนเดียวแบบว่าอยากชนะคนเดียวไงผมก็รู้แล้วว่าเป็นโชกุนแน่นอน ผมก็เลยหลอกทุกคนว่าเป็นผมไงแล้วผมจะได้ชี้โชกุนคนเดียว ผมก็หลอกเหมือนนี่แหละ แต่ไม่ใช่ หลอกอีก ก็เลยพี่โฟนอีกทีนึง ไม่ได้ผมก็หลอก โอ้โหสุดยอดป่ะเก่ง นี่ไง นี่ฮะโอ้โหคน ไอ้ ร้าย โทษมันชอบเล่นอย่างนี้ มันไม่ยอมหรอกชนะโลกคนอื่นอ่ะ วิชาต่อไปครับมาเลยเอาผมเลือกคนสุดท้ายบ้าง ใครเมื่อกี้ใครเลือกอะไร มันมีพิรุธตั้งแต่มันหยิบแล้ว พี่ยู พี่ป่าหรือเปล่าจะเป็นหรือเปล่า เต็มเลยอันนี้จริงจังถามมา พี่มีพิรุธตั้งแต่เริ่มนะ วิชาเนี้ยใส่ชุดนักเรียนปะ แต่ชุดนักเรียนคณิยามคืออะไรมันคือเครื่องแบบของโรงเรีย ชุ น ด อะไรอย่างงี้ นั ป่ะ กเรียนปกติ โอ้จริงมันก็แล้วแต่บางครั้งแบบมันเป็นวิชาที่ไม่ได้ฟิกมากว่าเราจะใส่ชุดอะไรได้วันนี้มันต้องใส่ชุดอะไร กูเจอสะพาย มาเฟียเลยนะมาเฟียต่อไป วันนี้เลย เคยเรียนวิชานี้ไหม โอ้โห โอ้โห เคยครับ เคยครับ เป็นวิชาที่ทุกคนต้องเรียนอยู่แล้ว นี่ทุกคน ทุกคนจะต้องเรียนอยู่แล้วถามวิชานี้ต้องใช้อุปกรณ์นะครับ ผู้ชายบ้างผู้ชายบ้างนะ เหมือนพี่โปรเงียบเลยวะตอนเนี้ย โป๊ด เป็นไร เงียบจังเลยทำไมเงียบๆเนี่ย มาสิ วิชานี้เนี่ย ทำไม วิชานี้เนี่ย เรียนยากไหมอะเรียนยากไหมวิชานี้เรียนยากไหม ยาก เดี๋ยวตอบเงียบ ทุกคนมีพิรุธ มีพิรุธหมดเลยอ่ะ เอ้าก็ยากอะ โอเคความยากง่าย ยากคุณ ก็ กับยากผมมันจะยากเหมือนกันหรือเปล่า ผมไม่ได้คิดว่าทุกวิชาผมมันง่ายไปหมดไงเก่งมาเวเก่ง วิ เฉย ชาเนี้ย แล้วนะ สายไหน อ๋อ เป็นสายพิเศษ สายพิเศษนี่ เป็นไงล่ะปวดวะล่ะไม่รู้อ่ะอันนี้ยากนะ วิชานี้มีงานกลุ่มไหม งานกลุ่ม งานกลุ่ม งานคือ in general ทุกวิชามันต้องอาศัยความ เอาอีกแล้ว อินเชน ไม่น่าจริงๆแล้วตอบกลางนะตอบกลางๆนะเนี่ย สงสัย น่าสงสัยมาก ไอดอลไอ้เหี้ย แต่โรงเรียนมาเรียนไม่เหมือนกันไงเราจะเอาแบบประสบการณ์ ก็จริงก็จริง เป็นไปได้ ปาดครับ วิชานี้ ถ้าเป็นโรงเรียนสหะเขาให้ผู้หญิงผู้ชายเรียนรวมกันไหม เรียนรวม อืม ถามนี่แล้วเนี่ยถามเนี่ย ไออ่างเปาเป็น เอาไม่ฟังก่อนพี่ปานถามนี่ แต่นี่เรียนใช้รู้มาทั้งชีวิต อ๋อ ถามพี่โพสดีกว่า อ้าวถาม ถึงอ่ะ วิชานี้ต้องตากแดดหรือไม่ วิชาที่ต้องตากแดดหรือว่าก็แล้วแต่ครูว่าครูจะพาไปสอนที่ไหนถ้าครูจะพาไปทดลองกลางสนาม ทดลอง ก่อนทดลองเลยเหรอ ทดลองอะไร โอ้โอเค ทดลองก็เป็นไปได้ ก็เลยถ้าครูจะพาไปเรียนการ ทดลองกลางสนาม ถ้าครูนักเรียน ทดลองอะไร ไปเรียนการสนามแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเอาเวลาเรียนกลางแดดเนี่ยต้อง ร้อนไหม ปฏิบัติยังไงบ้าง เอาล่มไป เอาล่มมาเพื่อจะร้อนน้อยลง วิชานี้เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณเรียนแล้วคุณมีความสุขปะ อ๋อ ก็มีความสุขนะครับผมก็มีความสุขทุกวิชาอยู่แล้วแหละ ชอบเรียนหนังสืออยากบวชเลยไหมอะไรโกรธเลยก็ได้เอา หมด เล เลย ยหมดเลย โกรธเลย คนที่เป็นสปายนะคะหนึ่ง มากเลย สองสาม ปาด ป่า ตอบกลางเกินอ่ะ นี่ เจอคนถามว่าคนไม่ได้ฉีด ผมชี้ขาดเลย ผมว่า แก้ตัวก่อน ผมว่าลังเลป่า แก้ตัว ให้โชกุน2 คน ปาน จังหวะเดิม ว่าปาน ปาดแล้วหมด เป็นกันหนูนะคะว่าเอ้ยไม่ใช่ฉัน ปานพูดสิไม่ใช่ฉันยังไง ไม่ใช่หนูอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนเปิดมาหมึกมันก็เลอะมือแล้วมันก็ไม่มีอะไรเขียนหมึกมันจะเลอะมือได้ยังไง เฮ้ยไม่ ไหนมึงอยู่ไหน เช็ดไปแล้ว อ๋อเช็ดไปแล้วอ่ะได้ผมขอเลือกป่านครับ เฮ้ย พี่ป่าน อ่ะโอเคป่านเป็น ที่ไหนอ่ะ ป่านเป็นสปายแน่นอน โชว์กล้องค่ะ อยู่ข้างนี้ บอกแล้วไอ้โชกุนเป็น โอ้ยโฟน ผมก็ไม่ได้เป็นเอ้าผมไม่ได้เป็นเลยไอ้โชกุนเป็นเอาขีดแม่งมาเลยนะ จริงไหนไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย นี่ พี่เจมส์ไม่ได้เหรอ เอาไอ้เจมส์เหรอ อันนี้ เอาไอ้เจมส์เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยทั้งคู่ อ่างเปาและเจมินายชนะหนุ่มเกมที่ไม่ทำเก่งมาก ไม่มีใครตอบถูกเลย ไม่มีใครถูก ครับผมตอนนี้เมื่อกี้นะยังสับสนวุ่นวายเมื่อกี้ โฟนเป็นสปายครับ ครับก็อยากมาพบกับความสับสนวุ่นวายนะครับกับ สนุกด้วย สนุกด้วยนะครับในเรื่อง My Love Wake Up นะครับเขียนรักด้วยอย่างลบทุกวันศุกร์นะครับเวลา 20:30 นทางช่อง GMM25 นะครับและ 4:30 นทางวิวนะครับ ต่อด้วยครับ บ๊ายบายนะ แค่คนเรา